สนุนโดย btcbangkok.com where the beauty begin น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเพื่อนซีรู้ดีสุดช่วงย้อนตำนานความอร่อยสนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมาถึงช่วงย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้อลิงไม่ได้มาขายปลานะคุณผู้ชมอลิงยืนอยู่ที่ร้านเฮียไก่ซีฟู้ดค่ะร้านอาหารซีฟู้ดยอดนิยมเจ้าดังในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะต่อจากนี้ไปไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะร้านเฮียไก่ซีฟู้ดนะคะมาเปิดที่กรุงเทพแล้วโอ้ยเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปหาเจ้าของตำนานความอร่อยกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมาหลิงก็นั่งอยู่กับทายาทรุ่นที่2ของร้านเฮียไก่ซีฟู้ดน้องหมิวค่ะน้องหมิวสวัสดีจ้าน้องหมิวอยากให้น้องหมิวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าร้านเฮียไก่ซีฟู้ดเฮียไก่ซึ่งก็คือคุณพ่อใช่ค่ะสาขาแรกอยู่ที่หาดใหญ่ใช่ค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงร้านนี้จริงๆแล้วคุณพ่อชอบตกปลาอยู่แล้วค่ะใช่ก็เลยตกปลาเองรับปลาเองไปขายที่ตลาดก่อนแล้วก็ส่งตามร้านอาหารค่ะทั่วไปแล้วก็เก็บเงินได้ก้อนนึงก็เลยเอามาเปิดร้านใช่ค่ะจริงๆเป็นบ้านหลังเดียวเป็นบ้านเดียวค่ะใช่พอคนเยอะก็เลยขยายใช่ก็เปิดมาได้10 กว่าปีอะค่ะที่หาดใหญ่แล้วจากที่เปิดที่หาดใหญ่อะค่ะทำไมถึงเลือกกรุงเทพมาเปิดที่กรุงเทพเป็นสาขาที่2อะคะตัวหนูเองอะค่ะชอบทำกับข้าวด้วยก็เลยไปเรียนเชฟก็เลยค่ะใช่ที่ดุสิตธานีอะค่ะใช่พอมาเรียนที่นี่ปุ๊บพ่อก็ไปมาเพราะว่าต้องดูหนูด้วยแล้วก็ทำที่ร้านด้วยใช่แล้วก็เจอทำเลที่นี่ก็เลยรู้สึกว่ามาเปิดสาขา2ดีไหมเพื่อให้แบบคนกรุงเทพได้ทานของทะเลสดๆแบบออร์แกนิกด้วยค่ะอันนี้คือเราไปหาปลาเองเลยในทะเลเลยซึ่งที่นี่เป็นปลาทะเลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะโอ้โหเรียกได้ว่าส่วนมากจะเป็นฝั่งอันดามันด้วยมาเป็นอยู่ในไลฟ์แทงค์ให้แบบเลือกได้เลยใช่ไหมคะว่าจะกินแบบไหนอะไรยังไงเอาแบบให้น้องหมิวเกริ่นมาก่อนดีกว่าว่ามีที่นี่มีปลาอะไรให้เลือกทานบ้างถ้าเด่นซิกเนเจอร์ของร้านจะเป็นปลาเก๋ากุสลาดค่ะหวานสดอร่อยแน่นอนแล้วมีปลาอะไรอีกบ้างคะก็เป็นปลาอั่งจ้อหรือว่าเป็นปลากระพงทองค่ะหอยปูกุ้งอะไรก็คืออาหารทะเลมีหมดใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวหอยตัวนู้นนะคะอันนี้คือหอยท้ายเผาค่ะอบหอยท้ายเผาใช่ค่ะเราก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะจ๊ะเขาเป็นหอยจากไหนอะจ๊ะจากสตูลค่ะและอันนี้คือแบบเรายังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะค่ะเด็ดที่สุดค่ะก็คือปลาหมึกค่ะซึ่งปลาหมึกเนี่ยเราจะจับเป็นในบ่ออันนี้คือจับเป็นมาแล้วก็ทำเป็นซาซิมิใช่ซึ่งอันนี้มันเป็นหมึกอะไรอะคะเป็นหมึกกล้วยค่ะแล้วนี่คือกุ้งมังกรใช่ค่ะกุ้งมังกรอันนี้กุ้งมังกรจากทางใต้ด้วยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อปลาเก๋าไฟใช่สามารถทานดิบได้เพราะไม่เป็นปลาทะเลน้ำลึกและนี่ก็คือเลือดกุ้งมังกรใช่ค่ะมีเมนูแนะนำอีกที่เด็ดๆอันนี้ด้วยค่ะเป็นแกงส้มแกงส้มนี่จะเป็นเครื่องแกงของทางใต้แท้ๆเพราะว่าที่ร้านทำเครื่องแกงเองไม่ซื้ออันนี้เป็นยำปูไข่ดองค่ะซึ่งน้ำยำก็เป็นน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านด้วยหลายตกมาหลายรุ่นแล้วค่ะเรียกว่าแซ่บแน่นอนแล้วนั่นอะไรอันนี้เป็นกระเพาะปลาค่ะกระเพาะปลาสดผัดเครื่องแกงและจานสุดท้ายคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีรับรองว่าเรามีกิจกรรมพิเศษมาฝากด้วยอันนี้คืออะไรจ๊ะอันนี้คือกุ้งแม่น้ำอบชีสค่ะมันจะตายคล้ายๆกับเหมือนทำคาโบนาร่าค่ะใช่ก็คือเอาครีมไปผัดกับตัวเนื้อกุ้งก่อนใช่แล้วก็เอาชีสโรยข้างบนอีกทีนึงแปลว่ากุ้งเราต้องออกมาหั่นนะคะแล้วก็ไปคลุกใช่แล้วก็อบชีสโรยเยิ้มๆโอ้โหและพิเศษสุดๆนะคะที่ร้านเฮียไก่ซีฟู้ดค่ะขอมอบให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมถ่ายรูปคู่กับรายการสมาร์ทเชฟตอนนี้นะแล้วก็ไปคอมเมนต์นะคะลงในใต้โพสต์ของร้านเฮียไก่ซีฟู้ดค่ะคุณจะได้รับนะคะกุ้งแม่น้ำอบชีส5 รางวัลค่ะรางวัลละ1 ตัวนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยอยากให้คุณผู้ชมนะคะร่วมกิจกรรมเรากันแล้วก็จะได้รับรางวัลนี้ไปก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยโชคดีแล้วกันค่ะได้มาอิ่มอร่อยที่ร้านเฮียไก่ซีฟู้ดนะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องหมิวมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง เพื่อนซีรู้ดีสุด